จะไปโพสต์ YouTube แล้ว นี่ค่ะ สถานการณ์น้ำท่วมซอยปันจิต2 นี่หน้าบ้านเรานะคะ ขนาดนี้แล้วค่ะ ท่วมมิดแล้วค่ะ ดูบรรยากาศ ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง อยู่นี่ค่ะ อยู่นี่ ขึ้นไปถึงมันก็คงไม่มันต้องมีเครื่องสูบน้ำอีกครับ น่ากลัวมาก บ้านล้างไปหลายหลังแล้ว เพราะว่าเขาจะอพยพกันนะคะ เนี่ยระดับน้ำตอนนี้ นี่ค่ะ เห็นรองเท้าบูทไหมคะนี่ค่ะสูงมากค่ะ โอ้ยน่ากลัวมากฮัลโหลสวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังอยู่ในวิกฤตการณ์ครั้งใหญ่ ในรอบหลายปีนะคะ ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อน หน้าบ้านก็รอบ30 ปีค่ะ หน้าบ้านก็ระดับนี้แล้วนะคะ ภายในไม่กี่ชั่วโมง ตอนเช้ายังแห้งอยู่เลย ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 4-5 โมงแล้วก็ระดับนี้นะคะ น่ากลัวมาก เราก็ได้ทำการเคลื่อนย้ายเข้าของ แล้วก็มีกบว่ายไปมา ก็ค่อนข้างน่ากลัวค่ะ สถานการณ์ตอนนี้ สถานการณ์ตอนนี้นะคะ ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่าดูท่าฟ้าฝนก็จะโปรยลงมาเสียงครึ้มมากแบบว่าน่ากลัวมากเลยนะคะ เราก็ต้องเฝ้าระวังกันต่อไปว่าเหตุการณ์จะเป็นยังไง แต่นี่คือแค่ไม่กี่ชั่วโมงมันระดับนี้แล้วนะคะ ก็คือน่ากลัวมาก เนี่ยค่ะ ต้องพายเรือกันแล้ว น่ากลัวสุดๆ เห็นเรือไหมคะ มีเรือไหม เรือเขาไปจอดบ้านพี่แบงค์นะคะ อยู่ตรงนู้น นี่ก็ยังคงมีอารมณ์สุนทรีต่อไปนะคะ ผู้ประสบอุทกภัยค่ะ เป็นไงคะสัมภาษณ์ ก็ เป็นไงคะ ทำใจค่ะ ยังทำใจใช่ไหมคะ ด้านหลังก็เป็นน้องแมวที่ประสบอุทกภัยเหมือนกันนะคะ คุณเปานะคะ คุณเปาก็ยังนั่งดูสถานการณ์ค่ะ เนี่ยค่ะ พวกเรายังสู้ต่อไป ค่ะ ต่อนะคะ นี่คือสภาพซอยปันจิต2ของเรานะคะ คือปกติเนี่ยทางขึ้นอันเนี้ยจะเป็นทางที่สูงและลาดชันมากนะคะ ดูระดับน้ำขนาดนี้แล้ว แล้วรถของเรานะคะ รถของเราก็ต้องเอาขึ้นมานะคะไปยืมหินจากข้างบ้านมานะคะ เพราะว่าเราไม่มั่นใจในระดับความสูง ส่วนหมาของเราก็ยังคงชิลต่อไปนี่นะคะ เราก็ได้แต่หวังว่ามันจะไม่สูงขึ้นมาเกินตรงนี้นะคะ แต่ว่าบรรยากาศก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ น่ากลัว เดี๋ยวหมาก็ยังคงชิลต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราไปเกาะติดสถานการณ์ที่บ้านต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังอยู่ท่ามกลางคอนเสิร์ตริมน้ำนะคะ ริมน้ำซอยปันจิตค่ะ โดยยศรัสนะคะ เพลงอัมยัวนะคะ คือตอนนี้ทุกคนเครียดมากจนไม่สามารถทำอะไรได้แล้วนะคะ บรรยากาศคือแบบน้ำมันขนาดนี้แล้วนะคะ สูงมากค่ะยังดีนะคะ ที่น้ำยังไม่ค่อยเหม็นเท่าไหร่ เรายังพอทนได้นะคะ หวังว่าน้ำจะไม่ขึ้น นี่คือดิฉันอยู่ต่ำกว่านักร้องมากเลยนะคะ ค่ะ ค่ะ เป็นยังไงคะ วันนี้เป็นวันแรกที่เริ่มเงานะคะ เป็นวันแรกที่น้ำขึ้นมาจริงๆแล้วเราก็ได้ส่งญาติสุดที่รักของเรากลับบ้านไป1 คน หลังจากยื้อไม่ยอมจะกลับบ้านไปนะคะ ก็ส่งออกไปพร้อมกับผู้อพยพลี้ภัยอีกประมาณ4 ชีวิตอีกเป็น10 ชีวิตนะคะ ชีวิตค่ะ ขึ้นรถคันเบลเลอร์ค่ะเป็นรถของแบบทหารที่แบบทอ.มาช่วยเรานะคะ
แล้วว่าตอนนี้เราก็รู้สึกหวั่นๆมากว่าทำไมเราไม่ออกไปด้วย ค่ะ แต่ออกไป น่ากลัว ไม่ได้นะคะ เพราะบ้านเรามีทั้งอั่งเปาเสือน้อยเป็กโกะชิโร่โพล่า ลีโอ นะคะ แล้วก็ยังมีเจ้าสัวอีก1 ตัวนะคะ อันนี้ก็ไปลองเดากันเอาเองว่า แต่ละตัวคืออะไรบ้างนะคะ ตอนนี้ก็ค่ะภาวนาค่ะ อย่าให้น้ำขึ้นสูงไปกว่านี้ค่ะ แล้วก็ยังคงยึดในที่มั่นป้อมปราการเราต่อไปใช่ไหมคะ มั้งค่ะ ลองดูค่ะ ลองดูระหว่างนี้ก็รีแลกซ์กับดนตรีไปก่อนนะคะ ค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ พบกันใหม่ค่ะ ยศยารายงานค่ะ ที่หนูดีโทรหาใครได้เนี่ย ใครมีเบอร์ปาร์คไหมเหนื่อยมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ อันนี้รายงานสดนะคะ คือผู้ประสบภัยของเราเองค่ะ คือเราต้องใช้การประยุกต์นะคะ เพราะว่าเรือมันขาดแคลนนะคะ เราก็เลยต้องใช้ทรัพยากรที่เรามีนะคะทำให้มันเต็มที่ค่ะเนี่ยซื้อมาเราก็ถือว่าการลงทุนไม่เสียหลายอะเราก็แบกมาได้อยู่ตรงนี้นะคะค่ะขอจบรายงานเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ